เบกกี้ตอนจุดพลุแบบปูบ้ากับบอลแบบโอเคนะหรอแล้วแต่หมาด้วยแต่บ้าคงชินแล้วแหละเพราะว่าชินกับเสียงเห่าตัวเองบอลปะบ้าไงก็บอลไม่ค่อยไม่ใช่บอลต้องชินกับบ้าสิบ้าก็ชินกับตัวเองไงเพราะว่าเห่าทุกวันอ๋อพี่ไม่กลัวพี่แค่แบบอย่างไรอ่ะหรอแล้วก็ขอออกไปดู